าวฝนล่าสุดวันนี้ฝนแรงส่งท้ายก่อนเว้นระยะกลับมาแรงอีกรอบสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะยังคงมีหลายพื้นที่ที่เจอกับมวลน้ำสะสมจนทำให้เกิดน้ำท่วมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางซึ่งในวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนในวันพรุ่งนี้ฝนจะเริ่มลดลงแต่ก็ยังคงชะล่าใจไม่ได้เนื่องจากมวลน้ำสะสมทำให้เขื่อนเจ้าพระยาได้เพิ่มการระบายน้ำมากขึ้นส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับน้ำที่สูงขึ้นขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยอีกทั้งในวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างและลักษณะอากาศของประเทศไทยฝนจะหยุดลงในช่วงเวลาไหนและฝนจะกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งในช่วงวันที่เท่าไรไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราแอดมินขอแจ้งข่าวการแจ้งเตือนของสถานการณ์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจากสำนักงานชลประทานที่ 12 เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้มีหนังสือเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและลพบุรีเรื่องการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีการคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนสูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ350-500ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงทำให้ปริมาณน้ำเริ่มสูงขึ้นโดยในช่วงวันที่23กรกฎาคมมีฝนตกในบริเวณด้านบนเขื่อนจำนวนมากจึงทำให้น้ำไหลเข้าเขื่อนเดิมที่470ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาเป็น700ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงอาจทำให้บริเวณท้ายเขื่อนตามจังหวัดที่ได้กล่าวมาข้างต้นระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ระดับ50เซนติเมตรถึง75เซนติเมตรจึงขอแจ้งข่าวนี้มายังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้รับทราบล่วงหน้าและเฝ้าระวังพร้อมทั้งคอยติดตามสถานการณ์จากทางหน่วยงานราชการในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งหากมีเหตุการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลงจะรีบนำมารายงานข่าวให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะส่วนลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ถึงแม้ว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะอ่อนกำลังลงรวมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็ยังคงอ่อนกำลังลงตามไปด้วยแต่ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเข้ามานำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยเมื่อเราดูจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้ในช่วงเช้าจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมโดยบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนมากกว่าทุกภาคนะคะและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมแต่ยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะเมื่อถึงเวลา 16 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้ซึ่งฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีพ
ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังปัตตานียะลาและนราธิวาสซึ่งปริมาณน้ำฝนจะอยู่ที่40-60%ของพื้นที่จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 19 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นมหาสารคาม101อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิอุทัยธานีชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วเพชรบุรีพัทลุงปัตตานีและนราธิวาสส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวจะเริ่มค่อยๆจางหายไปและเคลื่อนตัวไปทางตอนบนในช่วงเวลา 23 นาฬิกาจากนั้นในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนรวมทั้งในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคใต้ตอนกลางส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดในช่วงบ่ายโดยจะเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมทางด้านทิศตะวันตกของประเทศตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีฝนตกกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าลมมรสุมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยจะอ่อนกำลังลงมากจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 โดยฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเกิดในบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งฝนตกหนักส่วนมากจะเกิดในบริเวณภาคใต้นะคะจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 จะเห็นได้ว่ามีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงไม่มีฝนนะคะเนื่องด้วยร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปนั่นเองจึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงส่วนมากฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้นะคะจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนตัวกลับมาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยอีกครั้งในช่วงวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 จึงทำให้ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2565 จึงขอแจ้งข่าวนี้เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบและเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์สภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะคะและต้องขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองพร้อมทั้งดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ